นะคะสวัสดีทางเพจนะคะทำไมวันนี้ถึงไลฟ์ได้ช่องทางเดียวนะคะขออภัยนะคะมีปัญหาเล็กน้อยค่ะทางไลฟ์ไม่ขึ้นหน้าทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะคะไม่แน่ใจว่าเกิดปัญหาอะไรนะคะไม่ได้ไลฟ์มาหลายวันนะคะตายแล้วคุณแม่คุณพ่อทาง YouTube เมื่อกี้เข้ามาหลายท่านเลยนะคะรออยู่นะคะวันนี้พี่แกนก็มาพร้อมกับสาระดีๆเหมือนเดิมนะคะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่แกนด้วยนะคะวันนี้มาพร้อมหัวข้อในสถานการณ์ปัจจุบันในเรื่องของโควิด -19 ค่ะหรือโควิด -19 เนาะแม่ให้นมนะคะ5ข้อควรรู้ควรมีอะไรบ้างในสถานการณ์โควิดนี้นะคะแล้วถ้าเกิดคนท้องค่ะแม่ให้นมค่ะป่วยเป็นโควิดแล้วรอโรงพยาบาลมารับการรักษาอยู่นะคะมารับไปรักษาเนี่ยจะต้องดูแลตัวเองยังไงดีนะคะเพราะว่าเรามีข้อจำกัดในเรื่องของท้องที่โตนะคะยาที่กินที่ต้องปลอดภัยต่อเด็กครรภ์หรือว่าปลอดภัยต่อทารกน้อยที่กินนมแม่นะคะกินยาอะไรได้บ้างคะพี่กันนะคะมีคุณแม่หลายท่านก็สงสัยมาแล้วจะดูแลตัวเองอย่างไรนะคะหากมีอาการเจ็บป่วยนะคะนอกจากนี้ค่ะพี่กันก็จะมาบอกให้คุณแม่นะคะรู้ถึงวิธีการทดสอบว่าปอดของคุณแม่นะคะมีปัญหาหรือยังหรือว่ามีการติดเชื้อลงปอดหรือยังด้วยนะคะว่าจะทดสอบยังไงนะคะซึ่งความรู้ทั้งหมดในวันนี้พี่ไม่ได้อ้างอิงด้วยจากตัวเองนะคะพี่นำมาจากคำแนะนำของกรมอนามัยนะคะกรมสุขภาพจิตแล้วก็จากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านโรคปอดนะคะเรื่องของการเทสเรื่องของเชื้อลงปอดนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะเดี๋ยวพี่การจะขอไลฟ์ความรู้ก่อนละกันนะคะเพราะว่าคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะอยู่นะคะที่เข้ามาเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวมีเวลาที่เหลือก็จะเป็นการตอบคำถามค่ะวันนี้อาจจะเลทออกไปนิดนึงนะคะเพราะว่ามาช้านะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้กับพี่กันด้วยนะคะคือวันนี้เราไลฟ์ช่องทาง TikTok นะคะแล้วก็เพจนะคะมาค่ะมาฟังกันเลยค่ะเดี๋ยวขอช่วยกันแชร์ไลฟ์ให้พี่กันนิดนึงนะคะพี่กันจะได้เริ่มเนื้อหาดีๆเลยนะคะสวัสดีคุณเรารักกันจนหมดลมหายใจคุณนันทวันค่ะเลิกมื้อดึกตอนลูกกี่เดือนนะคะก็ฝึกเลิกได้เลยตั้งแต่4 เดือนเริ่ม4 เดือนขึ้นไปก็เริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ8 เดือนไม่ค่อยกินน้ำเลยค่ะกินข้าวเสร็จน้ำไม่ค่อยกินโอเคนะคะกินพอล้างปากได้แล้วก็ให้กินนมถ้ากินนมดีก็โอเคนะคะแล้วก็ดูฉี่ดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณสุกัญญานะคะวันนี้ไม่ได้ไลฟ์หลายวันนะคะมาพร้อมกับเนื้อหาหนักๆเลยค่ะโอเคค่ะมาค่ะวันนี้นะคะล็อกดาวน์วันแรกของกรุงเทพเนาะอยู่บ้านก็ฟังพี่กันไปในเรื่องของความรู้นะคะแล้วก็ตอบมีปัญหาก็ปรึกษาได้นะคะ5 ข้อควรรู้ในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะกรมอนามัยเป็นผู้แนะนำมาค่ะว่าเฮ้ยทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างนะคะข้อแรกเลยนะคะ5 ข้อควรรู้ในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในยุคโควิดนะคะ5 ข้อค่ะข้อแรกค่ะในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ระบาดหรือช่วงนี้นะคะยังสามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ไหมคำตอบคือควรเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะเพราะว่าการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่จะทำให้ลูกเนี่ยได้รับภูมิคุ้มกันนะคะและปกป้องลูกน้อยจากเชื้อโรคต่างๆด้วยนมแม่มีประโยชน์เยอะมีคุณค่าทางด้านสารอาหารแล้วก็มีภูมิคุ้มกันสูงนะคะเราควรให้ลูกกินนมแม่อย่างเดียวจนถึงแรกเกิดจนถึง6 เดือนค่ะหลัง6 เดือนก็เริ่มอาหารตามวัยนะคะแล้วก็ให้กินนมแม่ต่อนะคะยาวไปจนถึง2 ปีหรือนานกว่านั้นนะคะข้อที่2ค่ะคุณแม่ที่ป่วยเป็นโควิด-19 นะคะหรือสงสัยเป็นกลุ่มเสี่ยงสงสัยว่าตัวเองเป็นโควิด-19 เนี่ยยังให้นมแม่ได้ไหมคะพี่กันคุณแม่สามารถยังให้นมแม่อยู่ได้นะคะแต่ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะโดยการสวมหน้ากากอนามัยนะคะทุกครั้งที่อยู่กับลูกทุกครั้งที่ปั๊มนมนะคะจริงๆตอนนี้เขาก็ให้ใส่หน้ากากอนามัยที่บ้านแล้วด้วยนะคะล้างมือให้สะอาดนะคะด้วยน้ำแล้วก็สบู่นะคะก่อนสัมผัสอุปกรณ์ปั๊มนมหรือก่อนที่สัมผัสลูกนะคะหรือการที่จะเทน้ำนมอะไรให้ลูกด้วยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยต้องระวังมากนะคะคือเราก็ต้องเน้นย้ำถ้าไม่ได้เลอะอะไรก็ใช้แอลกอฮอล์แฮนด์ลับหรือแอลกอฮอล์เจลล้างมือก่อนที่จะไปเทนมสต๊อกหรือว่าอะไรแบบนี้ให้กับลูกกินนะคะหรือว่าก่อนที่จะอุ้มแล้วสัมผัสลูกจับสิ่งของลูกนะคะก็ช่วยป้องกันการติดเชื้อโควิดได้นะคะนอกจากนี้ค่ะคุณแม่หากคุณแม่มีอาการไอจามนะคะก็ควรจะต้องมีการทำสะอาดบริเวณนะคะที่คุณแม่ไอจามให้ดีคือเรามาระวังจริงๆคุณแม่ควรจะสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาแหละ
นะคะ แต่ถ้าเกิดเผลอว่าไม่ได้ใส่แล้วมีไอจามมีฝอยละอองออกนะคะคุณแม่ก็ต้องทำความสะอาดพื้นที่ตรงนั้นรวมถึงบริเวณหน้าอกหรือว่าเสื้อผ้าของคุณแม่ที่มีสารคัดหลั่งของคุณแม่เนี่ยปนเปื้อนติดเชื้อติดแบบติดตัวด้วยนะคะ จริงๆพี่แกก็แนะนำว่าเอาให้ดีก็คือก่อนที่คุณแม่จะให้นมลูกก็ควรจะเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าแบบสะอาดชุดใหม่อะไรไปเลยดีกว่านะคะเพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่ถ้าคุณแม่เป็นโควิดเนาะเราอาจจะเผลอที่จะทำให้มีสิ่งคัดหลั่งตกที่เสื้ออะไรอย่างเงี้ยถ้าอุ้มลูกมาสัมผัสเนี่ยลูกอาจจะมีการได้รับเชื้อด้วยนะคะข้อที่3คุณแม่คงอยากรู้นะคะว่าการที่เราเป็นโควิดนะคะหรือว่าเชื้อโรคโควิดเนี่ยสามารถผ่านจากแม่สู่ลูกน้อยได้ทางน้ำนมหรือเปล่ามีใครอยากรู้ไหมนะคะปัจจุบันนะคะองค์การอนามัยโลกบอกว่ายังมีรายงานไม่เพียงพอหรือมีข้อมูลไม่เพียงพอค่ะที่จะยืนยันว่าการติดเชื้อผ่านน้ำนมแม่ได้หรือไม่นะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วการติดเชื้อจะมาจากการสัมผัสมากกว่าค่ะก็ดังนั้นก็เลยจะต้องระมัดระวังตามข้อที่2ค่ะก็คือที่พี่แกนบอกไปแล้วนะคะคุณแม่ต้องให้นมแม่ได้แต่เพิ่มการระมัดระวังนะคะข้อที่4ค่ะเมื่อคุณแม่ป่วยไม่สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนาะจริงๆแล้วหากคุณแม่ป่วยเป็นโควิดแล้วอาการหนักอาการรุนแรงเนี่ยมันจะให้นมแม่ไม่ไหวหรือว่าลุกขึ้นมาปั๊มไม่ไหวนะคะทีนี้คุณแม่ก็ต้องถ้าให้ไม่ไหวจริงคุณแม่จะต้องมีการระบายน้ำนมออกพอระบายที่พอไหวนะคะเพื่อไม่ให้เต้านมคัดหรือเกิดเต้านมอักเสบมากขึ้นนะคะน้ำนมจะได้ไม่ผลิตเยอะมากเกินไปถ้าออกเกี้ยงเต้ามันก็จะทำให้น้ำนมผลิตเยอะเกินไปนะคะคือช่วงที่เราร่างกายแบบซุดมันซุดจากโรคโควิดเนาะน้ำนมแม่คงจะลุกขึ้นมาให้นมลูกไม่ไหวก็แนะนำว่าให้แค่บีบพอระบายเฉยๆนะคะแต่ถ้าไม่ไหวเลยจริงๆค่ะคุณแม่ก็อาจจะต้องปล่อยให้แบบคัดไปก่อนนะคะถ้าลุกไม่ไหวจริงๆแล้วด้วยความที่ช่วงป่วยเนี่ยน้ำนมน่าจะผลิตน้อยลงอยู่แล้วเพราะร่างกายเราไม่ไหวเลยเวลาที่เราป่วยเป็นหวัดธรรมดาน้ำนมก็จะผลิตน้อยลงนะคะกรณีถ้าพอปั๊มได้หรือบีบได้ก็ให้บีบไปก่อนนะคะข้อที่5ค่ะแม่ให้นมลูกสามารถฉีดวัคซีนโควิดได้หรือเปล่านะคะแนะนำค่ะสามารถฉีดได้เลยนะคะทุกตัวไม่ต้องหมดนมแม่ไม่ต้องปั๊มนมทิ้งนะคะเพราะว่าไม่มีผลยังมีไม่มีข้อมูลเรื่องของวัคซีนที่มีผลกระทบต่อการให้นมแม่นะคะซึ่งภูมิคุ้มกันบางส่วนของวัคซีนยังสามารถส่งผ่านมาน้ำนมแม่ได้ด้วยแต่บอกว่ายังไม่มีการศึกษาว่าเท่าไหร่ส่งผ่านมาเท่าไหร่นะคะดังนั้นค่ะก็ไม่จำเป็นต้องงดนมแม่หลังจากฉีดวัคซีนโควิดนะคะว่าจะเป็นตัวแอสตรานะคะซิโนแวคซิโนฟาร์มไฟเซอร์นะคะที่ตอนนี้ที่ประเทศไทยเริ่มนำมาใช้เนาะนิดนึงเรื่องของสมุนไพรนะคะเน้นย้ำค่ะฟ้าทลายโจรแม่ตั้งครรภ์กินไม่ได้แม่ให้นมกินไม่ได้นะคะถ้าแม่ให้นมกินแล้วต้องงดนมแม่2 วันนะคะกรณีกระชายนะคะคุณหมอแนะนำว่านะคะให้กินเป็นอาหารในรูปอาหารค่ะนะคะเพราะกระชายมันมีฤทธิ์ร้อนนะถ้ากินมากๆเนี่ยมันปากไหม้ได้เลยนะคะดังนั้นคุณแม่ที่ตั้งครรภ์คุณแม่ให้นมนะกระชายให้กินเป็นเหมือนในอาหารค่ะทำมาในรูปแบบอาหารหรือที่พี่แกนบอกคือต้มแล้วสูดดมให้ทานเดินหายใจโล่งอย่างเงี้ยพอได้แต่กินแบบแคปซูลกินแบบน้ำชงอย่างเงี้ยค่ะคือไม่แนะนำค่ะให้กินแบบไม่ต้องโดบอะค่ะกินเป็นอาหารอาจจะปรุงอาหารเยอะด้วยกระชายหน่อยแกงเผ็ดผัดกระชายผัดเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะถ้าไม่มีกินอาหารกินเป็นน้ำชงได้ไหมกินได้แต่ไม่ใช่ว่ากินทุกวันกินต่อเนื่องอะไรเงี้ยไม่ได้คือเหมือนแบบกินพอประมาณนะคะเนาะนี้กันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ